จ้ากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องมาเด้อพะยากมีมะพริกกับกะปิมะพริกทอดน้ำมาจ้ามาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องฝักโคตรวันนี้ต้องบอกไปสนามบิน4 วันเป็นสนามบิน4 รอบที่เจมาแล้วเดือนนี้วันนี้ไปสนามบินนี้ไอ้ที่6 รอบ6 วัน6 รอบไม่ใช่วันจันทร์1 2 3 4 5 6ที่จังหวัด5 วัน6 รอบเป็นแก้วหมูรอแต่มันเป็นแก้วพี่น้องเด็ดจำตกมันขยับเดี๋ยวดีไหมคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต้นๆนะคะ